คุณคิดยังไงฉันคิดอะไรยังไงก็ตั้งแต่เขารับปากจนส่งต้นฉบับใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่20 นาที 20 นาที เขียนบทความเสร็จสมบูรณ์ในเวลาน้อยนิด คุณคิดว่าเขาเขียนให้คุณตอนนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงคะ อย่ามองโลกแง่ดีเกินไป ระวังโดนหลอกไปขายยังไม่รู้ตัว บนโลกนี้ไม่มีอาหารกลางวันฟรีเตรียมทำใจให้ดีเถอะร้องไห้ขี้มูกโป่งขึ้นมาใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะ พวกนี้แล้วกันดูเหมือนพอไหวไปแล้วนะ เงินเดือน 3,500 อย่าหักโหมเกินไป 3,800 ตั้งหากเลย คิดว่าทุกคนคงจะเห็นกันหมดแล้วนะ เมื่อ 20 นาทีก่อนในเวยป๋อของเจียงหวี่เฉิงโพสต์ตัวอย่างบทเกริ่นนำเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ของเขาสวนสนุกที่หายไปแค่ 20 นาทีหลังจากที่โพสต์ลงเวยป๋อแชร์ต่อกันไปทะลุเป็นหมื่นแค่คอมเมนต์นี่ก็ 8,000 กว่าเข้าไปแล้วเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ตอนที่ผมเห็นบทเกริ่นนำของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้นตามากเพราะว่าโครงเรื่องกับคำนำที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารเย่ยกวงของเราเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยนะไม่สิควรจะพูดว่าแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเขาลงรายละเอียดมากกว่าของเราคุณจะบอกว่าเขายืมใช้คำนำของเราทำโฆษณาครั้งใหญ่ให้หนังสือเล่มใหม่ของตัวเองถูกต้องดังนั้นฉันอยากจะถามชูหลี่เธอต้องตั้งใจแน่ๆที่จะลงโฆษณาฟรีในเย่ยกวงให้กับเจียงอุยเฉิงไอดอลของเธอใช่ไหมถ้าเป็นอย่างว่าจริงๆเนี่ยงั้นเธอได้รับผลประโยชน์หรือเปล่าฉันไม่ได้ทำนะคะฉันก็ไม่รู้ทำไมอาจารย์เจียงถึงได้ทำแบบนี้เธอไม่รู้งั้นเหรอเอาล่ะเลิกเถียงได้แล้วเรื่องสำคัญตอนนี้คือจะคว้าหนังสือเล่มใหม่ยังไงไม่อย่างนั้นจะเป็นการทำดีแล้วยกให้คนอื่นหัวหน้าบก.คะฉันขอไปโน้มน้าวอาจารย์เจียงเฮ้ยเธอเหรอเธอรู้ไหมว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมีกี่บริษัทที่ถามถึงหนังสือเล่มนี้เป็นการส่วนตัวอยากได้สัญญากันทั้งนั้นถ้าเธอไปเนี่ยฉันกล้ารับประกันเลยเธอทำเขาหลุดมือแน่อ้าวประธานหยางประธานหยางไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกคุณทำงานกันยังไงเห็นบทความของนักเขียนดังก็ไม่แยกแยะว่าอะไรถูกหรือผิดตีพิมพ์กันตามอำเภอใจเหรอกองสองคิดอะไรอยู่เป็นคนโง่กันหมดเหรอปีเหยาผมได้ยินว่าคุณสนับสนุนให้ตีพิมพ์ใช่ไหมวันนี้ผมขอพูดตรงนี้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วหนังสือใหม่ของเจียงหวี่เฉิงต้องเซ็นสัญญากับหยวนเย่ฉันเป็นคนหาคนมาทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของฉันฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ได้เซ็นสัญญาค่ะพอถ้าไม่เชื่อพี่สามารถตามไปดูได้ดูว่าเขาได้ยินเสียงของฉันแล้วจะเปิดประตูไหมเมื่อวานหลังจากที่ฉันทะเลาะกับสามีเขาก็หนีมาที่นี่คนเดียวฉันโทรหาเขาก็เป็นคนแปลกหน้าที่รับสายตอนนี้ฉันกลัวมากจริงๆนะถ้าเขาทิ้งฉันไปฉันจะทำยังไงตามมาจริงๆเหรอเนี่ยพี่สาวเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันพวกเราทำไม่ได้จริงๆค่ะเขานี่แหละที่ฉันตามหาคุณมาได้ยังไงคุณผู้หญิงในเมื่อเจอสามีของคุณแล้วนี่ผมไม่ใช่สามีเธอปล่อยมือไม่ปล่อยผมจะแจ้งตำรวจนะที่รักคุณไม่ต้องการฉันแล้วเหรอคะไม่ที่รักสวัสดีค่ะอาจารย์คุณตามมาได้ยังไงเพื่อมาเจอไอดอลทุ่มขนาดนี้เลยฉันต้องเจออาจารย์จริงให้ได้เลยแล้วก็จำเป็นต้องเป็นบก.คนแรกที่เจอเขาตอนนี้เจียงอี้เฉิงกำลังนอนอยู่ถ้าคุณไปปลุกเขาตอนนี้จะรอดกลับไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณคิดว่าทุกคนจะเป็นมิตรเหมือนกับผมเหรอคุณเป็นมิตรเหรอคุณรู้ได้ไงผมอยู่ที่นี่เว่ยเป๋าของอาจารย์เจียงแชร์โลเคชั่นยังไงล่ะคะ
อาจารย์โจ้ชวน คุณคิดว่าอาจารย์เจียงน่าจะยินดีเซ็นสัญญาสวนสนุกที่หายไปกับฉันไหม ฉันรู้นะว่าหนังสือเล่มนี้สำคัญกับเขามาก เมื่อวานหลังจากที่เขาโพสต์บทเกริ่นนำต้องมีหลายสำนักพิมพ์ให้ความสนใจอย่างแน่นอนเลยอะฉันเป็นคนแรกที่มาหาพวกคุณใช่ไหม ไม่รู้สิ อาจจะใช่ แต่ผมสงสัยจริงๆแล้วว่า ผู้หญิงปกติเวลานี้ควรร้องไห้ก่อนแล้วพูดว่า อาจารย์เจียงทำไมเป็นแบบนี้ เขากล้าหลอกฉันทำไมคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะ ฉันก็อยากจะถามอะแต่พอมาคิดอย่างถี่ถ้วน นักเขียนคือดาบที่อยู่ในมือบก.ในฐานะแม่ทัพ ถ้าใช้อาวุธของตัวเองให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ อย่างใช้กระบี่อิงฟ้าไปผ่าแตงโม แตงโมถูกผ่าไปแล้วโต๊ะก็ถูกผ่าเป็นสองส่วนเช่นกัน ยังจะไปโทษอาวุธแหลมคมเกินไป แบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นฉันไม่ควรโทษเขา ฉันควรไปโน้มน้าวเขาตั้งหาก งั้นในใจของคุณ ผมเป็นอาวุธระดับไหนเหรอ คุณถือเป็นดาบฆ่ามังกร ได้ ผมจะช่วยคุณเรียกคนแท้เจียงออกมาให้ตอนนี้ เอ๊ะ โอ้ย คุณมาได้ยังไงคะ สวัสดีครับชูลี ผมคือเจียงอีเฉิง คุณคือเท่าแก่ร้านหนังสือไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงเป็นอาจารย์จิงอีเฉิงได้อะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกคุณ คุณไม่โกรธผมใช่ไหม ไม่แน่นอนค่ะ ตายแล้วถ้ารู้เร็วกว่านี้ว่าคุณคืออาจารย์เจียง ฉันจะไปร้านหนังสือทุกๆวันเลยสวัสดี นี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานั่งก่อนแล้วค่อยคุยกันทำแบบนี้เหมือน โอ๊ย พี่น้องเพิ่งได้เจอกันเลย มานั่งคุย อ๋อ ขอบคุณนะชูลี ขอบใจที่ช่วยฉันลากเก้าอี้ ขอบคุณนะชูลี มาหาผมต้องไกล ต้องลำบากมากแน่เลย ไม่ค่ะ ไม่ลำบากเลย ได้เจอคุณฉันคิดว่าคุ้มค่ามาก ชูลี คุณบอกว่ามีธุระสำคัญที่อยากคุยกับเจียงอีเฉิงนี่ ใช่ค่ะ อาจารย์เจียงคะ ครั้งนี้ที่มาหาคุณน่ะ ฉันอยากจะคุยกับคุณ เรื่องสวนสนุกที่หายไป ให้ตีพิมพ์ที่เย่กวง ก่อนหน้านี้คุณเคยส่งคำนำให้กับเรา ฉันคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเธอ ความจริงเรื่องราวนั่น ผมแค่คิดว่ามันเหมาะกับแผนงานของพวกคุณ แต่ต่อมาถึงได้รู้ว่า สร้างปัญหาใหญ่ให้พวกคุณซะแล้ว ผมขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ฉันติดตามผลงานคุณมาหลายปีรอหนังสือเล่มใหม่ของคุณมาตลอด ถ้าคุณสามารถให้โอกาสกับเย่กวง ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำตามเงื่อนไขของคุณ เราคุยกันได้ค่ะ สามารถคุยได้ทุกเรื่องจริงเหรอครับ จะพยายามค่ะ งั้นในสัญญา ค่าตอบแทนตีพิมพ์ขั้นต่ำถ้าเป็น2 เท่าของหนังสือเทพลั่วเหอ กล้าดียังไง คุณกล้ารับปากก็ลองดู เรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้ยากอะค่ะ งั้น ผมก็คงไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะเซ็นสัญญากับหยวนเย่ ก่อนหน้านี้ ผมเคยเจอรองหัวหน้าบก.เหมียว ตัวเขาเองดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับสไตล์การเขียนของผม น่ารองหัวหน้าบก.เหมียว ครั้งนี้คนที่มาหาคุณก็คือฉัน เขาไม่เข้าใจหรอก ชูลี ถ้าผมเซ็นสัญญาสวนสนุกที่หายไปกับคุณ จะปฏิบัติกับมันดีๆไหม แน่นอนสิคะ ฉันจะพิสูจน์อักษรโดยละเอียดด้วยตัวเองเลย ข้ามน้ำข้ามภูเขาไปหานักวาดที่ดีที่สุดให้ สู้รบกับหัวหน้า800 รอบ เพื่อหาค่าตอบแทนที่ดีที่สุดให้กับคุณ อาจารย์เจียงคะ ขอแค่คุณเรียกร้องมา ฉันจะพยายามทำให้ได้ สัญญาปากเปล่าของเด็กใหม่เชื่อได้ด้วยเหรอ ชูลี ครั้งนี้เราเล็งเป้าหมายเดียวกันอีกแล้วนะ ผมไม่มีทางเซ็นกับซินตุ้น ไม่เซ็นกับซินตุ้นหรือไม่เซ็นกับฉัน ของชิ้นนี้รบกวนคุณเอาไปให้อาจารย์เจียงด้วยนะคะ คุณอยากให้ของขวัญเขาอีกเหรอแล้วของผมอะ นี่ไม่ใช่ของขวัญนะ จะพูดให้ถูก นี่ก็คือของอาจารย์เจียง ฉันได้มาจากอาจารย์เซี่ยนะ อ๋อ งั้นฉันกลับนะ นี่เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ ขอห้อง1 ห้องลงในบัญชีผม ขอโทษค่ะเมื่อครู่ห้องสุดท้ายของพวกเราถูกจองไปแล้วล่ะค่ะ อืมถ้างั้นคุณพักที่ห้องผมแล้วกัน ไม่เอาไม่เอาฉันนั่งรถไฟกลับเองดีกว่า คิดอะไรอยู่ ผมอยู่ห้องเดียวกับเจียงหยีเฉิง คุณพักที่ห้องผม แบบนั้นไม่ค่อยดีมั้งคะ ไม่ต้องพูดมาก ผมไม่อยากให้บกของผมต้องเหนื่อยตาย ออกเงินให้คุณพักร้อน1 วัน งั้นก็ได้ ขอบคุณอาจารย์โจ้ชวนค่ะ ว้าว ใครคะ สวัสดีค่ะรูมสวีทค่ะ นี่คือชุดสำหรับออนเซนแฟนของคุณไปซื้อมาเอง โทรบอกให้เรานำมาส่งให้คุณโดยเฉพาะค่ะ อาจารย์โจ้ชวน ไม่ค่ะไม่ค่ะเขาไม่ใช่แฟนของฉันน่ะ ออนเซนโรงแรมอยู่ชั้นล่าง คุณพักผ่อนให้เต็มที่มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ สบายจังเลยอ่ะอืมในที่สุดวันนี้ก็ได้เจออาจารย์เจียงอีเฉินที่ฉันชอบมา7 ปี ทันทีที่เขามองมาที่ฉัน อดไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าถูกลิขิตให้ทะลุมิติไปละครโทรทัศน์100 ตอน ทะลุมิติเหรอ ไม่กลัวว่าเป็นการประจนเคราะห์กรรม100 ตอนเหรอ เรื่องต่อสัญญาคิดว่าคงหมดหวังแล้ว งานของฉันใกล้จะปลิวหายไปด้วย ยังจะห้ามไม่ให้ฉันคิดเรื่องที่มีความสุขอีก เทียบกับคำพูดลมๆแรงๆใครจะต้านเลข7 หลักของซินตุ้นไหวตอนนี้ลองคิดดูก็มีแค่เจ้าชวนเท่านั้นแหละที่โง่ยอมเซ็นสัญญาอัปยศอย่างนั้นน่ะอาจารย์ทำไมคุณอยู่ที่นี่อะ ไม่ใช่สิ นี่ออนเซ็นบ้านคุณหรือไงทำไมผมจะมาไม่ได้อะนี่ เมื่อกี้จับโทรศัพท์ส่งข้อความหาใครเหรอ แฟนเหรอ อาจารย์เจ้าชวนคะเหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ วันนี้ได้เจอเจียงอีเฉิงดีใจขนาดนี้ ตอนเซ็นกับผมไม่เห็นจะทุ่มเทแบบนั้นเลย ขาดแค่หลังเลือดเพื่อศรัทธาแล้วสิท่า คุณคงไม่ได้กังวลว่า ถ้าฉันเซ็นสัญญากับอาจารย์เจียงจริง ๆ จะเอ็นเอียงไปทางเขาใช่หรือเปล่า วางใจได้สำหรับฉันและพวกคุณ2 คนล้วนเป็นสิ่งล้ำค่าของฉัน ทำอะไรอ่ะ ช่องคุณ30 วิดูว่าคุณโกหกหรือเปล่า คือฉันเปล่าโกหกนะ คุณจะหน้าแดงทำไม หน้าแดงที่ไหนกันน่ะ คิดถึงเจียงอีเฉิงใช่ไหม ฉันเปล่าสักหน่อยอะ สาวน้อย ต้องรู้จักชั่วดี ถึงเวลาโดนจับไปขายยังช่วยคนอื่นนับเงินอีก นอกจากผม ใครจะเซ็นสัญญากับสำนักพิมพ์หยวนเย่ คุณถอยไปเลย อาจารย์ คุณเป็นอะไรอ่ะ ผมรู้สึกร้อนนิดหน่อย ผมแช่เสร็จแล้ว ผมจะไปแล้ว ผมบายบาย ดีจังเลย กลับดีๆนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้นิยายเรื่องแรก ที่ฉันส่งให้หยวนเย่เมื่อ12 ปีก่อน นิยายเรื่องแรกของนาย ต้นฉบับเก่าขนาดนี้ยังเก็บไว้อีกเหรอ
นั่นสิ คิดว่าคนของหยวนเย่ที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ ก็มีแค่อาจารย์เซี่ยเท่านั้น อืม นี่ ต้นฉบับของเหล่าโจ้บ้านนายเขาก็ต้องเก็บไว้แน่ ขอโทษที นายว่าบกน้อยของนายหมายความว่ายังไง เป็นความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดวิชาจากอาจารย์เซี่ยเหรอ เป็นยังไง อย่าเซ็นสัญญาสัมผัสความเย่อหยิ่งของเธอด้วยตัวเองไหมล่ะ หรือจะกลับมาสู่อ้อมอกของกู้ไปจือน ายอยู่ให้ห่างฉันหน่อย ชิ คนนี้ฉันจะล้มเหลวไม่ได้อีก ฉันนอนที่โซฟาดีกว่า ลงไปกินข้าว สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แม่บ้านค่ะ อาจารย์โจ้ชวนขอบคุณค่ะ โรงแรมแพงเกินไปเกรงใจที่คุณจะต้องเสียเงินเพิ่ม ฉันกลับก่อนนะสนุกกับการพักร้อนนะคะ ไปเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่รู้ว่าชูหลีจัดการถึงไหนแล้ว จะเป็นยังไงได้ ไม่เข้างาน2 วัน แล้วค่อยส่งจดหมายลาออกมา คนแบบเนี้ยไม่ได้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกซะหน่อย ไม่แปลกหรอก ฉันคิดว่าชูหลีไม่ใช่คนแบบนี้ ชูหลีล่ะยังไม่เข้างานเหรอ ชู มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้โหยังกล้ากลับมาด้วยฉันว่าชาตินี้จะไม่โผล่มาแล้วสิ หัวหน้าบกสัญญาค่ะ แล้วก็อนุมัติเรื่องเบิกเงินให้ด้วยนะคะ ชูหลีฉันรู้ว่าเธอต้องทำได้ ไม่เลวลำบากเลยนะ เฮ้ยเหนื่อยมากเลยอะอาเซียง อาจารย์เจียง คุณยอมทิ้งเงินมากมายขนาดนั้นเลือกหยวนเย่เหรอคะ ผมไม่ได้เลือกหยวนเย่ ผมเลือกคุณต่างหาก แม้จะเซ็นแค่การลงเป็นตอน แต่ว่าเข้าใกล้การตีพิมพ์หนังสืออีกก้าวแล้ว ผมไม่อยู่2 วัน หนังสือเทพลั่วเหอกับหนังสือหัวหลีคืบหน้าถึงไหนแล้ว นี่ ก่อนงานหนังสือ2 เล่มนี้ต้องวางแผนเหลือเวลาไม่มากแล้ว ทางหนังสือเทพลั่วเหอ ตอนนี้กำลังหานักวาดออกแบบหน้าปกอยู่ค่ะ เรื่องนี้ชูหลีกับอาจารย์โจ้ชวนจะเลือกนักวาดด้วยกันด้วยค่ะ นักวาดของหนังสือเทพลั่วเหอน่ะต้องรีบหาให้เร็ว มองหาคนที่ถนัดวาดภาพสไตล์โบราณ ชื่อเสียงต้องเหมาะสมกับโจ้ชวนนะ ส่วนค่าใช้จ่าย พวกเราสามารถปรับได้อย่างเหมาะสม อาจารย์เซี่ยวางใจได้ค่ะ ฉันจะจัดการให้ดี ครั้งนี้ชูหลีเส้นนิยายตอนกับเจียงอีเฉิงมา หวังว่าในเวลาสั้นๆ จะได้โปรโมทสวนสนุกที่หายไปนะ ผมรู้ว่าช่วงนี้ทุกคนต้องเหนื่อยกันมาก ถ้าเวลาไม่พอก็อันนี้ให้หวีเหยาหรือเหล่าเหมียวไปช่วยนะ ทุกคนล้วนอยู่แผนกเดียวกัน ทำอะไร เฮ้ยหยอดตาค่ะ ไม่ได้อยากจะว่าเธอนะ ชูหลี ถ้าเธอจะทำงานแบบนี้ไม่นานคงได้ตาบอดก่อน นี่ นายรีบไปดูไว้ป๋อออฟฟิเชียลของเย่ควง ฉันเซ็นสัญญาลงนิยายตอนกับเจียงอีเฉิงแล้ว ดีใจจนอยากจะยิงพลุเต้นรำระบำ ตอนนี้ฉันกำลังหยอดตาฝืนแซงว่าตัวเองไม่ได้ร้องไห้ ให้มันน้อยๆหน่อย ตอนเซ็นสัญญากับโจ้ชวน เธอไม่เห็นดีใจขนาดนี้เลย ไม่เห็นเธอร้องไห้ด้วย มันไม่เหมือนกัน โจชวนไม่มีคนมาพูดแทงใจดำว่า โถเอ้ย นักเขียนคนนี้ตกยุคแล้วไม่ดังแล้วไม่รอดหรอก ดังและเป็นความผิดของโจ้ชวนเหรอ ไม่คุยกับนายแล้ว ฉันจะตั้งใจทำงานเพื่ออาจารย์เจียงแล้ว
สักทีนี่ ทำไมอ่ะ ถึงแล้วเหรอ ถึงบ้านฉันแล้วนี่นายเป็นอะไรไปเนี่ยนอนชนจนตัวเองสะดุ้งตื่นเนี่ยฮะ ลูกพี่ ตกลงกันไว้ว่าพักผ่อน1 สัปดาห์ แต่นายดันรีบร้อนกลับมาก่อน ไม่เข้าใจนายเลยจริง วันแรกที่ทำงานกับไอดอลอารมณ์พลุ่งพล่าน รู้สึกตื่นเต้นกาแฟยังอร่อยขึ้นเป็นกองเลย ฮะทำงานก็ใช้ห้องประชุมสิดื่มกาแฟอะไร เรื่องนักวาดหนังสือเล่มใหม่ของผมหาได้หรือยังดีมาก ดื่มกาแฟกับเจียงอีเฉิงไม่ตอบข้อความฉันใช่ไหม ประชุมคุยงานวันแรกกับไอดอลเป็นยังไงบ้างทำหนังสือให้โจ้ชวนและเจียงอีเฉิงพร้อมกัน จะลำเอียงไม่ได้นะ ฉันเป็นคนยุติธรรมนะ พยายามหานักวาดให้โจ้ชวนอยู่ ดีมาก ข้อความของจิ้งจอกหนุ่มเธอตอบกลับทันที นายว่าเทพหญิงรังใหม่ที่นายเคยเขียนบทความให้เป็นยังไง ถ้าหมายถึงรังไหมที่ลืมบุญคุณนั่นเหรอ คิดให้ดีนะ อาจารย์โจ้ชวนดูถูกรังไหมมาตลอด ถ้าเสนอเรื่องร่วมงานกับเขามันจะ เฮ้ย ช่างเถอะไม่สนแล้วถามก่อนค่อยว่ากัน อาจารย์โจ้ชวนค่ะขอโทษนะคะที่ตอบช้า คุณว่ารังไหมเหมาะสมไหมคะ แม้ว่าเธอจะเป็นนักวาดระดับล่าง แต่นักวาดสไตล์โบราณที่มีคนติดตามในเว่ยป๋อมากกว่า1 ล้านคนแบบเธอมีแค่ไม่กี่คน อาจารย์โจ้ชวนช่วยลดตัวลงมา ให้เธอได้อุทิศตัวเพื่อหนังสือเล่มใหม่ของคุณได้ไหมคะ เรื่องติดต่อฉันรับผิดชอบเอง คุณไม่ต้องออกหน้าเลยค่ะ สายหัวไป